วัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านแม่แซนะครับเราจะพาทุกคนมาเที่ยวน้ำตกที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับน้ำตกแห่งนี้จะไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับนอกจากคนที่อยู่ในหมู่บ้านและคนที่มีที่ดินแถวนี้นะครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกเดี๋ยวนี้เลยครับ let's goทางที่จะขึ้นไปดูน้ำตกแล้วนะครับดูเส้นทางนะครับว่าทรหดแค่ไหนนะครับไปดูกันนะครับตอนนี้ก็เกิดปัญหามอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์เสียครับซ่อมแป๊บหนึ่งนะครับเรามีช่างหมดนะครับเทคนิคมีช่างไข่ควงไม่มีใช้นี่แทง
สิ้นสุดเส้นทางที่จะมากับมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเดินแล้วครับ เดินขึ้นไปนะครับนี่ครับดูต้นไม้ยักษ์นะครับเราจะพาไปดูต้นไม้ยักษ์ก่อนนะครับมาครับกว้างมากเลยครับดูครับลำต้นของมันครับใหญ่มากเลยครับใหญ่ขึ้นโตมากเลย mình các chị เดี๋ยวผมจะให้ลองทุกคนขึ้นไปอยู่บนไอ้นั้นของมันนะครับ ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนนะครับ ở bức sát nó bác mà ดูครับทีมงานกำลังจะขึ้นไปครับ ครับว่ามันใหญ่แค่ไหนครับขนาดมันใหญ่นะครับ โอ้โหแล้วถ่ายกี่ แต่เดี๋ยว ลำต้นของมันครับมีความใหญ่มากนะครับ เลยเมื่อกี้ก็ตัวตาเงยอยู่ถึงการแข่งอยู่ ครับลำต้นของมันนี่ใหญ่จริงๆนะครับ ถ้าประมาณ 40 คนอบล้อมได้นะครับนะว่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับ ถ้าจะมาก็มาได้นะครับ มาเที่ยวได้นะครับ มาดูต้นไม้ยักษ์นะครับ ครับพออยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีเสียงนก ครับวันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่น้ำตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูนะครับทีมงานของเราสดชื่นมากเลยครับพอมาถึงน้ำตกนะครับวันนี้ก็ปวดมากเลยครับว่าเส้นทางเนี่ยทรมานมากนะครับพอมาถึงน้ำตกคนก็ยิ้มแย้มขึ้นมาใหม่นะครับน้ำตกอย่างนี้นะครับอยู่ในหมู่บ้านของเรานะครับไม่มีใครรู้จักครับรู้จักคนในหมู่บ้านจริงๆนะครับที่รู้จักวันนี้เราก็พาทุกคนมาเที่ยวอย่างนี้เพื่อรู้จักหมู่บ้านของเรามากขึ้นนะครับก็ถ้าพาวัดกองไปถ่ายครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับข้างบนนั้นก็มีคนอยู่แล้วครับเส้นทางก็ดีครับ ไม่ได้ขรุขระอะไรสะดวกดีครับ เอาไปจับ วันนี้เราจะบินโดรนนะครับ แต่บินไม่ได้ครับละอองน้ำมันเยอะครับ บินไม่ได้ครับ ก็เป็นการสิ้นสุดในการเดินทางของเราในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ และอย่าลืมครับกดกระดิ่ง เพื่อที่จะแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับ